เป็นเวลาครึ่งปีกว่าๆแล้วนะครับที่เราพยายามทำให้โปรเจกต์นี้ออกมาให้ใกล้เคียงคำว่า perfect ที่สุดแล้วสุดท้ายผลลัพธ์ที่มันออกมาเนี่ยก็ยอดเยี่ยมมากๆนะครับขอแนะนำให้ทุกคนรู้จักโปรเจกต์แผ่นรองเมาส์คอลแลบของผมฟูยุน X Mitsuki Yusui ครับผมผู้เองนะครับผมเชื่อว่าตัวผมเองเนี่ยตลอดระยะเวลาที่ผมรีวิวพวกเกมมิ่งเกียร์มาเนี่ยผมน่าจะลองแผ่นรองเมาส์ไปไม่น้อยกว่า100-200 แผ่นแล้วแหละแต่มันก็มีสิ่งหนึ่งที่มันอยู่ในใจผมมาตลอดก็คือผมอยากมีชื่อตัวเองไอ้ภูยุนอันนี้เนี่ยอยู่บนกล่องสินค้าสักอันใดอันหนึ่งกับแบรนด์ใดแบรนด์หนึ่งก็จะดีไม่น้อยมันก็ไปประจวบเหมาะพอดีเลยนะครับกับที่ทางแบรนด์ Mitsuki หรือว่าซับแบรนด์ของร้าน Mouse Innovation นั่นแหละทักมาถามผมว่าสนใจจะมาร่วมมือกันทำแผ่นรองเมาส์ซีรีส์นี้ขึ้นมาหรือเปล่าผมก็เลยตอบตกลงไปแบบไม่คิดมากอะไรเลยเพราะว่ามันก็เหมือนเป็นหนึ่งในความฝันของผมอยู่แล้วที่อยากจะมีอะไรแบบนี้เป็นของตัวเองนะครับและนี่ก็คือแผ่นรองเมาส์ Mitsuki Yusui นั่นเองซึ่งใช่ครับเราทำออกมาทั้งแผ่นผ้าแล้วก็แผ่นกระจกเลยเพราะว่าความชอบของเรามันก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมเพราะงั้นอย่าให้ผมไปตัดสินแทนทุกคนนะครับว่าคุณควรใช้แผ่นผ้าหรือว่ากระจกเอาตามที่ทุกคนชอบดีกว่าเนาะแต่ก่อนอื่นเลยนะครับ disclaimer ตัวโตๆเลยเนาะก็คือมันมีชื่อผมอยู่บนกล่องทุกกล่องนะครับเพราะว่าแน่นอนนี่คือโปรเจกต์คอลแลบของผมเนาะเพราะงั้นผมมีส่วนแบ่งจากรายได้ของการขายโปรเจกต์นี้ทุกอันนะครับเพราะงั้นคุณจะเชื่อสิ่งที่ผมพูดในคลิปนี้หรือว่าไม่เชื่อก็ได้ไม่เป็นไรผมไม่ว่ากันนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่เชิงว่าเป็นรีวิวขนาดนั้นมันคือ Product Showcase มากกว่าว่าคุณได้อะไรไปบ้างถ้าเกิดคุณซื้อไม่ว่าจะเป็นแผ่นกระจกหรือว่าแผ่นผ้านะครับแต่ว่าเพื่อมันเป็นการเสียเวลาผมขอเริ่มที่ตัวแผ่นผ้าก่อนเลยแล้วกันนะครับอย่างแรกที่อยากโชว์เลยเนี่ยไม่ใช่ตัวแผ่นแต่ว่าคือแพ็กเกจนะครับถ้าทุกคนซื้อไปจะได้กล่องด้านนอกสีน้ำตาลแบบนี้มีโลโก้ Mitsuki อยู่ด้านหน้านะครับเปิดเข้าไปเนี่ยเราก็จะเจอกับกล่องแผ่นรองเมาส์อีกทีหนึ่งซึ่งสิ่งนี้เนี่ยไม่ใช่แค่การเอาดีไซน์ของตัวแผ่นมาแปะเฉยๆแต่คือการเอาดีไซน์ของตัวแผ่นไปออกแบบแยกต่างหากเลยนะครับซึ่งศิลปินที่อยู่เบื้องหลังงานอาร์ตนี้เนี่ยคือคุณแอนดรูหรือว่า Twitter ชื่อนี้ ANDZN นะครับแผ่นผ้าอันนี้เนี่ยจะเป็น Limited Drop ที่มีเพียงแค่ 1,000 แผ่นเท่านั้นทั่วโลกนะทุกคนซึ่งจะมีปล่อยให้ต่างประเทศด้วยซึ่งอาร์ตเวิร์กอันนี้นะครับจะถูกวาดโดยคุณAGAS 0924 ใน Twitter นะครับซึ่งเป็นคนเดียวกับที่ทำอาร์ตเวิร์กให้ตัว Infinity Miceโทระแผ่นกระจกเหมือนกันชื่อรุ่นยูซุยนะครับมันมาจากคำว่าสายน้ำลึกลับสายน้ำที่มันมาจากธรรมชาติอะไรทำนองนั้นซึ่งผมอยากบอกกันว่าทุกคนอย่าตัดสินผมเรื่องแบบการออกเสียงภาษาญี่ปุ่นนะเพราะว่า ผมก็แบบเหมือนกับอ่านมาอีกทีว่ามันออกเสียงยังไงถ้าเกิดผิดพลาดก็ต้องขอโทษด้วยนะครับนั่นแหละยูซุยสายน้ำลึกลับสายน้ำจากธรรมชาติมันก็จะไปสอดคล้องกับอาร์ตเวิร์กที่มันอยู่บนแผ่นของเราตัวนี้นั่นเองซึ่งทางผมเองแล้วก็ทางแบรนด์มิซุกิเนี่ยก็ให้ความสำคัญเรื่องของงานอาร์ตมากๆเพราะว่าในสมัยเนี่ยที่อาร์ตแบบ AI อ่ะมันเยอะมากแล้วมันเกลื่อนมากมีดราม่าเยอะมากว่าอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหมผมก็เลยรู้สึกว่าการให้ความสำคัญกับคนที่แบบเป็นศิลปินจริงๆมาออกแบบโปรดักต์ให้เราเนี่ยมันสำคัญมากถึงแม้ว่างานบางอย่างเวลาคุณดูไปแล้วบนแผ่นตัวเนี้ยบางอย่างมันอาจจะดูไม่ได้เพอร์เฟกต์ 100% แต่นั่นแหละมันคือเสน่ห์ของมนุษย์ใช่ไหมมันไม่จำเป็นต้องเพอร์เฟกต์ 100% หรอกขอแค่มันสื่ออารมณ์ได้มองไปแล้วรู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างที่มันสื่อสารกับเราได้ผมว่านั่นแหละคือคำว่าศิลปะจริงๆซึ่งบนอาร์ตเวิร์กตัวนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่เราอยากได้ให้มันสวยแล้วทางเอกาสเขาก็วาดออกมาแต่ทุกๆเอลิเมนต์เนี่ยมันมีความหมายของมันหมดนะครับเริ่มที่ตัวละครของเรากันเลยก็คือผู้หญิงคนนี้เนาะซึ่งตอนทำแบรนด์มิซุกินะครับถามผมว่าผมอยากได้ตัวละครประมาณไหนอยากให้มันเป็นยังไงผมนึกออกได้เลยว่าต้องการเป็นผู้หญิงที่มีความน่ารักแต่ว่ามองไปแล้วก็ต้องมีความรู้สึกจิตมีความดุนิดหน่อยซึ่ง2ตัวละครที่ผมให้เรฟอาร์กัสเข้าไปนะครับก็คือ Lightning จาก Final Fantasy 13แล้วก็จาบามิยูเมโกะจากไอโรงเรียนพนันไอคาเคคุริอะไรเช่นนั้นผมอาจจะออกเสียงผิดนะครับนั่นแหละคือ2ตัวนั้นที่ผมส่งไปแล้วก็เลยออกมาเป็นตัวละครตัวนี้ใส่ในชุดนักเรียนถือดาบคาตานะยาวๆเลยนะครับแล้วรองเท้าที่เขาใส่เนี่ยจะเป็นรองเท้าสไตล์ญี่ปุ่นแบบดั้งเดิมเลยที่เรียกว่าซอริสุนะครับแล้วก็จะถูกใส่คู่กับถุงเท้าที่ปกติเขาก็จะใส่คู่กันอยู่แล้วก็คือทาบินั่นเองทุกคนแล้วก็ไอ้งูตรงนี้เนี่ยมันก็มีเหตุผลของมันเหมือนกันเพราะว่าแผ่นโปรเจกต์นี้นะครับตามกำหนดการแรกของเราเนี่ยแผ่นนี้จะถูกปล่อยเมื่อปลายปีที่แล้วแต่ว่ามันก็
เลื่อนมาเรื่อยๆจนถึงตอนนี้แล้วปีที่แล้วมันเป็นปีงูใช่ไหมก็เลยใส่งูเข้าไป แต่ว่านั่นแหละ ซึ่งไอตัวงูตรงนี้เนี่ยมันจะใช้เทคนิคการวาดที่เขาเรียกว่าซูมิเอะนะครับซึ่งเป็นเทคนิคที่เริ่มมาจากประเทศจีนนะครับโดยเน้นไปที่การใช้ผู้กันสีดำวาดออกมาให้มันดูเรียบง่ายที่สุดแล้วก็ถ้าเกิดคุณดูไปตัวแผ่นเนี่ยมันจะมีบางเอลิเมนต์ที่คุณอาจจะรู้สึกว่ามันไม่สมบูรณ์หรือเปล่าเช่นเงาที่มันดูแบบเทาๆขาดๆดาบที่มันเหมือนกับไม่ได้ใส่ดีเทลลงไปแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันไม่ได้จำเป็นต้องสมบูรณ์ขนาดนั้นมั้งถ้ามันสมบูรณ์มากเกินไปมันก็อาจจะดูน่าเบื่อเกินไปหรือเปล่าผมคิดว่างานอาร์ตอย่างนี้แหละที่มันทำให้ดูแบบดูมีอะไรสักอย่างในตัวของมันอะเก็ตไหมอาจจะมองว่าผมอวยสินค้าที่เป็นโปรเจกต์ของผมเองหรือเปล่าแต่อันนี้เป็นสิ่งที่ผมมองตอนแรกผมก็ยืนยันกับทางแบรนด์ไปตั้งแต่แรกเลยนะครับว่าเอาไว้อย่างนี้แหละผมพอใจแล้วไม่ต้องทำให้มันสมบูรณ์หรอกเพราะว่ามันดูดีมากแล้วอะสำหรับผมนะกลับมาที่ตัวแผ่นนะครับขนาดเนี่ยจะมาขนาดเดียวนะ490คูณ420แล้วก็มีความหนาที่4มิลลิเมตรความนุ่มเนี่ยมันจะเป็นแบบเฟิร์มคืออยู่ตรงกลางระหว่างมิดแล้วก็ซอฟของทางอาร์ติซานนะครับโดยฐานที่เราเลือกใช้เนี่ยจะเป็น PU ที่หนึบโต๊ะมากๆแล้วก็พระเอกของตัวแผ่นผ้าเนี่ยแน่นอนว่าหนีไม่พ้นเรื่องของขอบที่เราเลือกใช้เป็น edgeless นะครับหรือว่าไม่มีการเย็บขอบนั่นเองถามว่าไอขอบแบบนี้เนี่ยช่วยทำให้360 no scope ได้ดีกว่าไหมทำให้กวาดเมาส์แล้วแบบตัวขอบไม่มาชนแขนเราเนี่ยดีกว่าไหมก็คงไม่นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดจะทำทั้งทีก็รู้สึกว่าอย่างน้อยก็ให้มันแตกต่างกับในตลาดดีกว่าไหมอะไรทำนองนั้นซึ่งถ้าเกิดคุณใช้งานจริงๆแล้วคุณแบบว่าเป็นคนวางแผ่นรองเมาส์ชิดขอบโต๊ะเลยคุณอาจจะเห็นความต่างนะเพราะว่ามันจะไม่มีความคมของตัวขอบเลยแต่ว่าด้วยความที่ตัวขอบมันไม่ได้เหมือนกับว่ามีการเย็บขอบเนาะมันเหมือนมันจะเชื่อมกับตัวฐานของเราซึ่งถ้าเกิดว่าคุณเอามือไปแงะตรงตัวขอบหรือว่าไปทำอะไรตรงขอบมันบ่อยๆเนี่ยมันอาจจะเกิดการรื่อออกมาได้นะครับแบบมันเป็นแฟกต์ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะงั้นเป็นข้อควรระวังผมก็อยากแบบโปร่งใสให้ทุกคนเนาะ จะได้แบบไม่ทำให้ตัวแผ่นมันพังใช้งานได้ยาวๆแล้วกันนะครับทีนี้ความไวแล้วก็ texture พื้นผิวของตัวแผ่นนะครับความเร็วของตัวแผ่นที่เราเลือกมาเนี่ยมันจะเป็นแนวบาลานซ์กันแต่ว่าตัวผมเป็นคนที่ต่อต้านแผ่นคอนโทรลมาโดยตลอดแบบเวลาผมลากเมาส์ลงไปผมไม่ชอบความที่มันมีความจิกเกิลหรือว่าตัวแผ่นมาช่วยทำให้การหยุดเมาส์ของผมมันดีขึ้นผมพูดอย่างนี้มาเสมอนะครับ Dynamic Friction ของยูซุยแผ่นผ้าตัวนี้เนี่ยก็ยังมีอยู่บ้างไม่ได้ถึงกับไม่มีเลยเพราะว่ามันไม่ใช่แผ่นสปีดนะครับแต่ถ้าเกิดคุณจับคู่กับฟีดที่มันสปีดขึ้นมานิดนึงเช่นส่วนตัวผมใช้ Artisan Flutte P8 เนี่ยพวก Dynamic Friction ถือว่าน้อยลงไปมากๆแล้วก็เวลาขยับเมาส์เราจะไม่รู้สึกถึงแรงต้านของตัวแผ่นเลยแต่ว่าทันทีที่คุณอยากจะหยุดเมาส์แล้วคุณออกแรงกดไปแค่นิดเดียวเนี่ยตัวแผ่นตัวนี้จะช่วยให้แรงหยุดเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาได้มากเลยนะครับไปบวกกับความนุ่มจะพูดว่าความนุ่มก็ไม่เชิงเอาความเกือบแข็งของแผ่นนี้แล้วกันคือไม่ว่าคุณจะกดไปเท่าไหร่เนี่ยแผ่นมันก็จะไม่ยวบแน่นอนซึ่งสำหรับตัวผมเองเนี่ยผมมองว่าแผ่นที่มันยวบเกินไปมันทำให้ความเร็วในการหยุดเมาส์ของผมผมหยุดเมาส์ไม่ค่อยคงที่เท่าไหร่ถ้าเกิดผมเล่นแผ่นนุ่มไปนะครับผมก็เลยพูดมาเสมอว่าแผ่นมิดหรือว่าแผ่นเกือบที่จะเป็นซอฟต์เนี่ยมันเป็น preference ของผมมาโดยตลอดนะครับซึ่งก็ถูกนำมาใช้กับตัวแผ่นนี้ด้วยทุกคนส่วน texture ความหยาบเนี่ยตัวนี้ไม่ได้ถือว่าหยาบแน่นอนนะครับถ้าเกิดว่าคุณนำไปเทียบกับArtisan Zero สีส้มหรือว่ารุ่นใหม่ๆของ Zero เนี่ยตัวนี้จะสมูทกว่าแน่นอนแล้วก็แน่นอนว่าแผ่นตัวนี้เป็นแผ่นอันโค้ดนะครับถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เขียนบนกล่องว่าเป็นอันโค้ดแต่มันคือสิ่งที่เราต้องทำอยู่แล้วในปี 2026 นี้ถ้าเกิดเราจะทำแผ่นรองเมาส์ออกมาเนาะยังไงก็ต้องเป็นอันโค้ดอยู่แล้วนะครับสำหรับแผ่นผ้านะจบแผ่นผ้าแล้วทีนี้มาดูแผ่นกระจกบ้างซึ่งเอาจริงอันนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์มากเลยทุกคนแต่ก่อนอื่นอยากให้ดูเรื่องของแพคเกจจิ้งเหมือนเดิมนะครับเพราะว่ากล่องของตัวกระจกตัวนี้เนี่ยเราจะไม่ได้ใช้ดีไซน์เดิมแต่ว่าจะเป็นการรีดีไซน์ใหม่ออกมาหมดเลยนะครับโดยนักออกแบบชาวโปแลนด์คนเดิมเนาะซึ่งการเปิดเนี่ยมันก็จะเหมือนเป็นฝาปิดแบบนี้นะครับด้านในจะมีตัวแผ่นของเรามีการ์ดขอบคุณจากทั้งแบรนด์แล้วก็ของผมมีลายเซ็นให้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากได้เนาะแล้วก็แน่นอนเราแถมฟีดไปให้ด้วยนะครับจากทางแบรนด์ Dysphoria Manta Ray นะครับซึ่งจะเป็นเกรดเดียวกันเลยคล้ายๆกันกับไซโคนโปรนะครับแถมให้ทุกกล่องเลยนะครับแล้วนี่ก็คือตัวแผ่นของเรานะครับมาในขนาดเดียว500คูณ450เนาะซึ่งอยากให้ดูตัวสีสันก่อนเพราะว่ามองไปครั้งแรกคุณจะรู้สึกเลยว่ามันเป็นแผ่นที่สีสด
มากๆแล้วก็เท็กเจอร์คือดีมากๆนะครับถ้าเกิดนำไปเทียบกับแผ่นผ้าอาร์ตเวิร์กเดียวกันก็จริงแต่ว่าถ้าเกิดเราสังเกตเรื่องของคลื่นน้ำมันจะเป็นฟ้าที่ฟ้ากว่ามากๆแล้วก็ความดำความสดความใสของสีต่างๆเนี่ยมันให้ feeling เหมือนแบบจอ LCD กับจอ OLED LCD คือแผ่นผ้า OLED ก็คือแผ่นกระจกนะครับซึ่งความบางนะครับของแผ่นตัวนี้จะอยู่แค่ที่ประมาณ 2.4 มิลลิเมตรเท่านั้นอันนี้คือรวมฐานรองตัวซิลิโคนเบสของอันนี้แล้วนะครับติดหนึบกรึบแน่นอนทุกคนไม่ว่าจะเป็นโต๊ะไหนก็แล้วแต่นะซึ่งทุกแผ่นนะครับด้านซ้ายล่างเนี่ยจะมีรันนัมเบอร์ทุกอันนะครับแล้วก็จุดที่ผมอยากอวดทุกคนมากที่สุดนะครับก็คือโลโก้ด้านขวาล่างของเราส่วนตัวผมเป็นคนที่ไม่ชอบแบรนดิ้งจ๋าเท่าไหร่เวลาแบบซื้อแผ่นกระจกมาแล้วเจอโลโก้ใหญ่ๆเนี่ยจะรู้สึกว่ามันไม่คลีนมันไม่ค่อยสวยรู้สึกว่าเราไม่จำเป็นต้องอยากได้แบรนดิ้งที่มันมากมายขนาดนั้นนะมันไม่สวยเวลามันอยู่ในเซตอัพของเราใช่ไหมผมก็เลยถามไปกับทางแบรนด์แล้วก็ให้แบรนด์ไปสื่อสารกับโรงงานว่าเราสามารถให้เขาสลักลงไปแทนที่จะใช้เป็นอาร์ตเวิร์กได้ไหมคำตอบของโรงงานก็คือได้แล้วมันก็ออกมาโคตรสวยงามทุกคนคือมันยกระดับตัวแผ่นอะให้มันเหมือนมันแบบพรีเมียมไปอีกขั้นเลยคือถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ตั้งใจมองมันอะเราก็จะไม่เห็นหรอกว่ามันมีคำว่า Mitsuki Refined by Nomura อยู่นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราตั้งใจมองมันหรือว่ามุมในการมองของเรามันแบบโป๊ะเชะกับตัวโลโก้พอดีเนี่ยมันก็จะสะท้อนแสงออกมาให้เราเห็นนะครับซึ่งผมหวังว่าทุกคนจะชอบกับการตัดสินใจของผมแล้วก็กับทางแบรนด์ครั้งนี้นะเพราะว่าไม่รู้ดิผมชอบมันจริงๆอ่ะหวังว่าทุกคนก็จะชอบมันเหมือนกันนะแล้วก็ตัวขอบเนี่ยจะเลือกใช้มาเป็น 2.5D นะครับรับขอบมาอย่างดีแล้วก็มนแล้วก็ไม่ได้ใหญ่เลยแต่ว่ามีสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมอยากให้ทุกคนรู้ไว้ก่อนเลยก็คือตัวแผ่นเนี่ยเราจะใช้เป็นแบบนาโนโคตติ้งนะครับแล้วพี่ทำไมต้องโคตติ้งมาด้วยอันโคตไม่ดีกว่าหรอคือตอนที่เราตัดสินใจเลือกสิ่งนี้เนี่ยผมก็นั่งคิดกับตัวเองว่าอะไรคือเหตุผลที่ทำให้ผมชอบแผ่นกระจกมากกว่าแผ่นผ้าคำตอบโดยรวมๆก็คือมันอิสระมากกว่าแล้วปัจจัยอะไรทำให้แผ่นกระจกเนี่ยมันใช้คำว่าอิสระได้แบบแท้จริงบ้างอย่างแรกเลยก็คือตัวแผ่นต้องไม่ดูดแขนนะครับซึ่งตัวนี้ก็ไม่ดูดแขนเหมือนกันในการใช้งานของผมทั้งปิดแอร์เปิดแอร์วันที่ร้อนจัดวันที่มีฝนตกบางๆนะผมก็ไม่รู้ทำไมฝนตกช่วงนี้เหมือนกันมันก็ไม่ควรจะตกเนาะแถวบ้านผมนะครับแต่ว่านั่นแหละชื้นมากผมรู้สึกว่ามันก็ยังไม่ได้ดูดขนาดนั้นแต่ว่าถ้าเกิดมันชื้นจริงๆนั่นหมายว่าอย่างไงมันก็ดูดนะครับมันก็คือกระจกเนาะทุกคนอย่างที่2เนี่ยก็คือผมมองแผ่นรองเมาส์กระจกเป็นแค่สื่อกลางระหว่างตัวผมกับตัวเกมที่ผมเล่นเองผมไม่ได้ต้องการให้ตัวแผ่นมาช่วยผมเบรกให้มันแรงหยุดดีขึ้นหรือว่าทำให้เมาส์ของผมมันช้าลงหรือว่าทำให้การเล่นของผมมันเร็วขึ้นผมไม่ต้องการอะไรอย่างนั้นผมแค่อยากให้มันฟรีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ไม่จำเป็นต้องช้าที่สุดหรือว่าเร็วที่สุดแค่ให้มันอยู่ระหว่างจุดที่มันเรียกได้ว่าไม่ได้มาช่วยผมควบคุมเมาส์แค่นั้นก็พอซึ่งอันโค้ดจริงๆแล้วมันก็น่าสนใจเหมือนกันข้อดีก็คือความเร็วของตัวแผ่นมันจะเร็วน้อยลงมากทำให้ตัวแผ่นอาจจะเรียกได้ว่า truly balance อย่างแท้จริงเลยก็ได้นะครับคุณจะไม่ต้องปรับตัวเลยระหว่างการ transition ระหว่างแผ่นผ้ามาเป็นแผ่นกระจกนะครับแต่ข้อเสียหลักๆเลยก็คือมันดูดแขนพอสมควรแล้วผมรู้สึกว่าถ้าเกิดมันดูดแขนประมาณนี้เนี่ยมันไม่ค่อยเวิร์คเท่าไหร่ในการใช้งานแบบของผมแล้วก็หลายๆคนที่แบบไม่ได้ชอบใช้ปลอกแขนเก็ตไหมก็เลยตัดสินใจเป็นนาโนโคตติ้งนะครับซึ่งสำหรับผมนะผมมองว่าเป็นการตัดสินใจที่ดีกว่ามากๆซึ่งความหยาบเนี่ยหลายคนอาจจะคิดว่ามันสากมากใช่ไหมแต่มันไม่ได้สากขนาดนั้นนะครับมันจะสากน้อยกว่าทั้งTekusai Phantom แล้วก็ตัว Glassworks Zen ด้วยแต่มันก็จะมีความหยาบที่หยาบกว่าพวกแบบ Warhack SP 004 005แล้วก็พวกแบบ Glassworks Polarity ด้วยนะครับคือมันอยู่ตรงกลางระหว่างไอ้จำพวกนั้นเนาะสมมุติถ้า Phantom ประมาณเร็วประมาณ80แล้วกันซึ่งผมถือว่ามันเป็นสปีดนะตัวนี้มันจะประมาณสัก70คือเป็นบาลานซ์ที่ค่อนไปในทางสปีดมากๆเลยทุกคนเราพยายามทำให้มันอยู่ตรงกลางพอดีในขณะที่ก็ไม่เสียเอกลักษณ์ของกระจกที่ดีไปซึ่งสำหรับผมเนี่ยผมมองว่า Usui Glass นี้นะครับมันไม่ใช่เพียงแค่แผ่นที่ให้ performance ของผมได้แต่มันคือผลงานศิลปะชิ้นหนึ่งที่ผมก็ค่อนข้างที่จะภูมิใจเลยคือนั่นแหละมันไม่มีหรอกแผ่นที่ดีที่สุดในโลกนะครับมันแค่มีแค่แผ่นที่คุณพอใจมากพอหรือเปล่าแค่นั้นเองทุกคนซึ่งณตอนนี้เนี่ยคุณสามารถซื้อได้แล้วนะครับไม่มีพรีออเดอร์ไม่ต้องรอของคุณสั่งวันนี้พรุ่งนี้คุณก็ได้ของเลยถ้าเกิดจัดส่งเร็วนะราคาแผ่นผ้านะครับจะอยู่ที่ 1,790 บาทส่วนแผ่นกระจกเนี่ยจะอยู่ที่ 3,990 บาทนะครับทุกคนอันนี้เป็นราคาใน Shopee นะถ้าเกิดราคาในเพจก็อาจจะถูกกว่ามั้ง
ไปถามทางร้านดีกว่านะครับผมอยากบอกนี้ก่อนแล้วกันก่อนที่จะจบคลิปนี้ไปผมไม่อยากให้ทุกคนมองว่านี่คือแบรนด์จากคนไทยคอลแลบกับคนไทยแล้วก็เป็นงานอาร์ตคนไทยเพราะว่า obviously นะครับนี่ไม่ใช่งานอาร์ตคนไทยนี่คือคนญี่ปุ่นออกแบบมาทุกคนสาเหตุที่ผมไม่อยากให้ว่าแบบสนับสนุนคนไทยอะไรเงี้ยเพราะว่าอยากให้มองไปที่ตัวโปรดักต์มากกว่าถ้าเกิดคุณชอบก็ชอบถ้าเกิดคุณไม่ชอบก็ไม่เป็นไรเพราะว่าความชอบของเราก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมแต่ว่าไม่ได้จำเป็นจะต้องมองเราเป็นแค่คนไทยแค่อยากให้มองไปที่ตัวโปรดักต์มากกว่าว่ามันดีหรือว่าไม่ดีนะครับก็ขอฝากยูซุยไว้นะวันนี้ด้วยนะทุกคนขอบคุณมากๆก่อนเลยแล้วกันถ้าเกิดว่าจะสั่งซื้อเพราะว่าอีกทีมันก็เป็นการสนับสนุนผมไปในตัวด้วยแล้วก็แน่นอนว่าเรามีกิฟต์เอาไว้นะครับยังไงก็ผมแปะรายละเอียดไว้ทางด้านล่างแล้วกันจะถูกจัดโดยทางเพจ Masterแล้วก็ Mizuki นะครับทุกคนไปร่วมสนุกกันได้ลิงก์การสั่งซื้อเนี่ยผมจะแท็กไว้ทั้งในตะกร้า YouTube Shopping นะครับแล้วก็มีลิงก์อยู่ทางด้านล่างคลิปด้วยถ้าเกิดใครได้ไปแล้วคุณ for IG ผมอยู่แท็กมาด้วยนะผมอยากเห็นเหมือนกันว่าถ้าเกิดเขาไปอยู่ในเซตอัพของทุกคนแล้วเนี่ยมันจะหน้าตาเป็นยังไงมันจะสวยงามแค่ไหนนะครับแล้วก็อีกทีผมจะพูดไปเรื่อยๆขอบคุณทุกคนมากๆที่สนับสนุนผมครั้งนี้นะครับทุกคนแฮปฟันนะครับหวังว่าจะชอบนะ